I am really looking forward to watching the documentary, the behind the scenes of I Promised You the Moon, because of the shift in aesthetics with this season, this series, because it's mainly at night. It represents the darkness, I guess, the juxtapose of what we saw in I Told Sunset About You. And I feel like I connected a little bit more with I Promised You the Moon. So I'm really fascinated the dynamics that really went in to film these episodes. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. สวัสดีครัสวัสบดีครับพีพีนะครับบิวกินครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในด็อกิเมนทรีของ They seem a bit more comfortable, or maybe a bit แปลฉันด้วยใจเธอครับผม happier talking about this documentary in that moment. อะไร Oh, a nice little catch up. แมว พอจบซีรีส์ไปแล้วเลยแล้วก็เหมือนกับว่าได้รับฟีดแบ็กที่ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยในเรื่องของ It was really, การงาน really ตัวเรา good. ด้วยเราก็ได้รับโอกาสในการที่ได้ไปทำหลายๆอย่างหรือว่าได้มีความก้าวหน้าใน Yeah, I imagine how much it advanced their careers. พี่ตัวพีเองยังไม่ได้เคยขึ้นคอนเสิร์ตเลยพี่ก็ยังไม่เคยไป ไม่เคยขึ้น Impact เลย Wow, look at the people. I like the way they handle things. They don't get too excited. They're very chilled and relaxed individuals about หลังจาก what they've มีพาร์ท achieved. หนึ่งมีเพลงประกอบมีพาร์ทสองแล้วเนี่ยจะมีอะไรต่อไปจากนี้ไหมครับพี่บอล ตอนแรกเราก็คุยว่าเฮ้ยแบบคนจะมางานแถลงข่าวหรือเปล่าแต่เหมือนพอวันนั้นพอเราไปถึงแล้วคนเยอะมากนะแล้วเราแบบรู้สึก A lot of people would have come, ดีใจ yeah. มากดีใจมากที่เหมือนว่าแบบทุกคนมาแบบเหมือนมาให้กำลังใจแล้วก็จริงๆก็คือชื่นชอบแป๊กฉันด้วยใจเธอนั่นแหละแล้วก็ชื่นชอบตัวเราสองคนแล้วก็เหมือนกับว่าผลงานที่พวกเราทำ I'm glad to see them talk about it because it must have been such a shock น่ารักเพิ่มมามากขึ้น just how much this exploded. Yeah, because it's everywhere. I feel like this is the type of show you could show people อย่า who งวันนั้นเราก็ aren't มี into ไป BLs ถ่ายรู or ปกันที่โปรเจ LGBT กต์ที่พารากอน things of that nature. วันนี้เรามาทำอะไรแม่ วันนี้เราก็จะมาดูโปรเจกต์ที่Chinese fan Chinese fan. ก็คือไม่ค่อยเออเลย วันนี้มีกิมมิค Shimmy. คือว่าตอนแรกอ่ะพี่จะไม่มาเพราะว่าพี่ถ่ายเสร็จตั้งแต่เช้า9 โมงพี่ อยากมาเซอร์ไพรส์ด้วยว่ามานะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเลยไหมว่ามีเกมพิเศษรอมาดู วันนั้นนะครับเป็นคิวที่ถ่ายซีรีส์แป๊กฉันด้วยใจเธอพาร์ท 2นะผมก็เลยเหมือนกับว่าชวน Just the กับ producer. ทั้งพี่บอสพี่ยงอะไรเงี้ยแล้วก็ทีมงานแป๊กฉันด้วยใจเธอแล้วก็เลยชวนกันว่าเราไปถ่ายรูปกับป้ายโปรเจกต์ที่พารากอนกันไหม It's nice to see also the after effects from the first series จริงเหรอ before they start shooting. แต่ว่านัดกันมาเต็มเลยตื่นเต้นก็รู้สึกว่าไงอ่ะมันเป็นผลงานของทุกคนนะอยากจะแบบมา Yes, you look around December. ตอนนี้รอแป๊บนึงรอเกมพิเศษก่อนใช่อ่ะพี่อ่ะไม่รู้มันมาเปิดประตูแล้ว I like how that's the first person he thinks of. He dresses really nicely, by the way. เดินขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายรูปกันบน PS PP, the way he dresses really suits him. แล้วเราก็จะยืนรอกันเพราะว่ามันจะมีรูทีนของมันว่ากี่นาทีจะมาทีกี่นาทีจะมาทีมันจะมีซีรีส์ของมันอะไรเงี้ย So over the top. เกิดมาไม่เคยคิดว่าเราจะได้แบบเหมือนกับว่ามีอะไรแบบนี้นะมันสำหรับผมมันคือการฟูลฟิลอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่า But imagine you're on a billboard, people all over the world will come by and see this, and just the impact you're having. มันดีมากเลยนะหมายถึงแบบมันเป็นความสุขข้างในลึกๆมากเลยนะ Here we go. So just a nice little, I guess, intro to what has happened since. I quite liked him with the red hair. สวัสดีครับ
ชื่อมีนทศพรเหรียญทองนะครับเป็นผู้กำกับแปลรักษา So he's the director. คือมันเริ่มจากตอนแรกพี่ปิงกับบอสโทรมาชวนมาทำพาร์ท2คือเขาก็เล่าคร่าวๆพาร์ทแรกก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบเด็ก2คนที่ภูเก็ตรักกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็สปอยมาว่าตอนจบมันจะแบบเข้ามหาลัยที่กรุงเทพกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมาะเราเป็นเด็กต่างจังหวัดคือเขามองว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดมุมมองของเราต่อการที่แบบว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดมาเรียนที่กรุงเทพ True. Yeah, that's a great ใช้ชีวิตกรุงเทพ perspective. มันจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกสนใจว่าตรงนี้เรามีก็เลยตกลงรับทำเลยฮะ วันนี้เป็นวันที่ใส่ชุดนักศึกษาวันแรกเป็นวันที่เคาะว่าจริงๆแล้วชุดนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนานาศาสตร์กับอะไรนะปรัชญานันท์เนี่ยจะเป็นชุดนักศึกษายังไงแล้วก็ Oh, right. I wonder if they're going to talk about COVID. You know, the delay that they had to do. ตอนที่ขึ้นโปรเจกต์ว่าเราเลือกว่าเราจะเล่าอะไรยังไงใช่ไหมมันมีโจทย์มาบังคับอยู่ประมาณนึงนั่นแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็นพาร์ท2มันก็คือเป็นเหมือนภาค2มันต่อจากภาคแรก There's a lot that comes เพ in ราะฉะนั้น part ภาคแรกมัน 2. ปูมายังไงมันจบยังไงเราก็ต้องรับไม้ต่อจากสิ่งนั้นมาหรืออะไรเงี้ย วันนี้ก็เป็นวันเลิกงามยามดีนะครับเป็นวันไหว้เปิดกล้องซีรีส์ปลารักฉันด้วยใจเธอพาร์ท2นะครับก็มีนักแสดงทุกๆคนเลยแบบทั้งแก๊งเพื่อนเต๋แก๊งเพื่อนโอเอ๋วแล้วก็มีพี่มีนพี่บอสผมแล้วก็ทีมงาน I wouldn't say Tay really had ห a ลายๆค group น of มา friends. ร่วมกันอยู่ในงาน It's hard to actually be friends with fellow actors. แปลรักฉันด้วยใจเธอพาร์ท2เปิดกล้องแอคชั่น ก็พอเหมือนกับว่าพอเราได้เปลี่ยนผู้กำกับแล้วก็เปลี่ยนทีมงานที่มาทำงานอะไรเงี้ยครับผมมันเป็นรสชาติคนละรสชาติกันเลยมันเป็นคนละแบ็คกราว That's ด์ true. กัน If you, I mean, กัน different director that they have to take his style different. รู้สึกว่ามันเป็น2สีพาร์ท1กับพาร์ท2นะ It is two different colors. See, it is. I said this. เรื่องย่อมันก็ต้องต่อจากภาคแรกแหละก็คือเป็น2คนนี้มาเรียนมหาลัยเลยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องราวแบบ4ชั้นปีในมหาลัยกับเรื่องการตามหาความฝันของทั้ง2ตัวละครนี้กับ Yeah, it เรื่อง extends ความรักของเขาแหละพอ beyond เขามา just อยู่ the 4 กรุงเทพ years of เขาได้เจอ university, ผู้คนใหม่ๆ ได้เจอเรื่องราวเหตุการณ์ในชีวิตใหม่ๆหรืออะไร which happens. แล้ว You มัน become กระทบ young กับความสัมพันธ์ adults. ของพวกเขายังไงอะไรประมาณนี้ครับ Yeah, these are the read-throughs. Is it just that they turn cameras on? Because I've never had to do that. But I guess this is a great opportunity for you to look back on your lines and คือ everything that goes on, กับครั้งแรก see how you เพ can ราะเรามาจาก improve. สายเขียนบทเนาะก็เลยเหมือนกับแบบว่าต้องการ acting coach แหละตอนนั้นก็เลยเหมือนกับบอกไลฟ์ producer ไปว่าต้องการ acting coach เนาะหรืออะไรเงี้ยก็เลยได้ You do need acting coaches. You ซึ่ง really พี่เชล do. จะมาช่วยทำพาร์ทเรื่องเวิร์กช็อปส่วนพี่วุ้นจะไปออกกองด้วย โอเคชื่อครูเชลหรือพี่เชลนะคะวันนี้ก็จะมาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะจ้ะ พี่วุ้นค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปออกกองนะคะ เป็น acting coach ค่ะ หลักๆในการเรียนครูคือเพื่อเราอยากจะได้เข้าใจไปด้วยกันว่าตัวละครสิ่งเหล่านี้มันเป็นยังไงแล้วเราเข้าใจมันไหมไม่เข้าใจ Yeah. จะได้มาช่วยกันหาวิธีการไม่เข้าใจก่อนที่จะไปถ่ายทำหรือมันต้องเกิดกระบวนการอะไรขึ้นงงไหมคนที่จะเข้าใจตัวละครดีที่สุดตอนนี้ก็จะต้องเป็นพวกคุณมากกว่าทีมเขียนบทก็รู้แล้วเขาทำมา Well, yeah, because they're ต้ playing องไป them. เล่นเขามันเกิดอะไรขึ้น จะได้มาแชร์กัน ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแบบครบเซต It's also เราก็จะ great ได้เห็นว่า opportunities for the actors to ask ทีม questions. เต๋เขามีเพื่อนคนนี้บรรยากาศของทีมนี้เขาเป็นอย่างนี้ แล้วพอย้ายมาทีมโอเอ๋วบ้างบรรยากาศมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วโอเอ๋วแปลว่าอะไรอ่ะ They're laughing, but I thought he said they're มัน really จะเป็นครั้ sweet. งแรกๆที่เราเริ่มได้เห็นว่าโอเค ตัวละครตัวเนี้ยนักแสดงคนนี้เขาสามารถที่จะมีคาแรคเตอร์แบบนี้ได้ เราอาจจะแบบไปปรับบทให้มันผลักคาแรคเตอร์นี้เขามากขึ้น หรือไปเปลี่ยน It's also interesting because you เพื่อให้ don't มัน fully เข้า act เขา when มาก you do ขึ้ a นแล้วแบบ read มันมี through. เสน่ห์ You just kind of อะไรอย่างเงี้ย การเวิร์กช็อปของพี่คือการเตรียมเครื่องมือนักแสดงและก็ซ่อมเครื่องมือนักแสดงที่ยังไม่คงที่พี่ยังไม่ได้เข้าไปวุ่นวายกับเรื่องของบทมากนะแต่พี่ให้เครื่องมือนักแสดงมากกว่า Well, yeah, you can't get involved with the script too much because you're not on set. เข้าคู่กับใครบ้าง หลังจากนั้นกระบวนการของพี่ก็คือทำให้นักแสดงสบายใจที่จะแสดงออก I'm really happy he's saying this. They have to feel กลุ่ comfortable. มย่อยๆ แยกสองฝั่งก่อนฝั่งของเต๋และโอเอ๋วสองฝั่งนี้แก๊งนี้เขา Yeah, 'cause they have to be at full of bond. แคสติ้งแล้วสิ่งที่อยากจะให้ Workshops are always so strange. อยากให้กลุ่มนี้เป็นแก๊งเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็กล้าที่จะทำอะไรบ้าๆบอๆไปได้ด้วยกันโดยที่ไม่มีกำแพงซึ่งกันและกัน
I always find this very strange and uncomfortable when we have to do these type of ice-breaking things. ในเวิร์กช็อปมีการอินพอไวส์ But it's ที่เราให้ very, ตัวละครแมงป่อง very แกล้งหลอกว่าแมงป่องมีความลับบอก effective. วันนี้ก็คือ It really does break the แมง ice. ป่องเขากำลังจะตาย กูไม่อยากเป็นอ่ะกูก็ไม่รู้นะผลเป็นอย่างเงี้ยกูก็ไม่อยากเป็นอ่ะ กูก็ไม่สนใจดิกูก็ไม่กูไม่แคร์แล้วว่ามึงเป็นไม่เป็นอ่ะ Okay, so the scenario เนี่ยกูก็ขอซัพพอร์ต improv in here. เป็นอะไรก็นี่ไงก็พวกกูก็พูดมาสิก็อยู่นี่เราไงแล้วก็นี่เราไงก็พาไปแล้วได้ไงมึงไปตรวจก่อนตั้งแต่แรกมันจะได้รู้ว่าจริงไม่จริงแค่นั้นเนี่ยก็ไปด้วยกันจบแล้วก็นั่งเป็นเพื่อน Oh yeah, they have to get the sadness ไม่คิด together, ว่า even จะ though ให้ technically ในการเวิร์กช็อปครั้งแรก Oyo's character is the one that has the most sadness. They still need to be able to communicate it. เชื่อใจกันแล้วก็เชื่อในทุกเงื่อนไขที่เกิดขึ้นในการเวิร์กช็อปมันก็เลยพาดำเนินไปให้เห็นว่าเมื่อตัว It also kind of puts you on a level playing field with other actors when you have to do this stuff. You don't feel like someone's higher than you or lower than you, and anyone gets embarrassed, they kind of look out for you. Stuff like this is when actors are really beneficial. ก็เราก็จะมีสังคมเพื่อนที่ต่างกันบิลกินก็จะแบบมีเพื่อนสังคมในมอเขาพีก็จะมีเพื่อนสังคมมอพีที่ I like how he talks about him as him, not as his character. ของฝั่งบิลกินจะเป็นเพื่อนมหาลัยที่เป็นแก๊งเด็กละครก็จะมีก้อยมีน้าแล้วก็มีโอบโจทย์ของแก๊งเพื่อนกันจะคล้ายๆกันให้สนิทใจกันให้เปิดใจกัน But they're also supposed to be actors, so they're supposed to be, yeah, a little bit more mature, a little bit. ทำเอกสารที่มีการแข่งขัน Yeah. ทำอย่างไรก็ได้ เราจะยอมออกไปกับคุณคนใดคนหนึ่งเท่านั้นออกไปจากห้องนี้ Only one of you, okay. มึงเราของคุณติดแล้วที่กูกับมึงสลับไว้ที่จะไปเรียนต่อไหมคะ ดีใจด้วยมึงดูดีใจเยอะมากแต่มึงไม่ได้ไปกับมึงหรอก Yeah, it didn't work. กูไม่อยากเลยแล้วติดอะไรกันวะตอบติดเลย มึงกูสองคนได้ทุนที่กูเคยบอกไปว่ากูสองคนจะแบบไปสมัครเรียนที่แบบ มึงไม่ไปเหรอ อาจารย์เรียกกูกับมัน ไว้ก่อนก็ได้นี่ เฮ้ยของ มึงไม่ไปมึงไม่อยากไปแล้วนี่ มึงก็ได้ทุนกูได้ทุน มึงก็ยินดูฉลาดเป็นไง Okay, so the competitive nature. ไอ้ตัวชนมันน่าคิดอะไรไว้ก่อนนี่ มีอยู่ตอนหนึ่งว่าเรื่องราวของก้อยที่กำลังสร้างมาก้อยกำลังจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วบิลกินเลือกช้อยส์ให้ตัวเองเข้ามาเป็นคนที่จะทำให้ That was very smart of him to talk about the car accident. สิ่งที่ก้อยอยากได้ค่อยๆกำจัดคู่แข่งบิลกินจะเป็นสายค่อยๆกำจัด Yeah. คู่แข่ง มึงไม่รู้เพื่อนมึงจริงเหรอกูเห็นมันนอนใส่ไพ่สายอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ขำมึงอ่ะ Smart of ผู้ him. นำให้เป็นก้อยกับโอบสองคนที่ขึ้นมาแข่งกันว่าฉันจะต้องได้สิ่งนี้ฉันจะได้สิ่งนี้ ต้องรอให้กูตายเหรอไงหรือไปด้วยอ่ะ มึงใจเย็น บิลกินคอยตัดคู่แข่งนะคอยสังเกตอยู่ข้างนอกแล้วเราดูเข้ามา And then he swooped in. ไม่เหมือนกันแต่รวมๆ It also works with their แกงทริก characters. กี้นะ ทุกคนแบบไม่ได้แค่เล่นๆไปแต่โอ้เอาจริงเอาจังมาก ไม่มีใครยอมแพ้กันเลย ก็รู้สึกว่าพอมาลงกัน4 คน Well, ก็สนุก they're competitive, they're เราก็รู้สึก actors. ว่าไปกันได้นะแบบเหมือนหลุดมาจากบทจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ที่ขายไม่ได้คือการ Their group seemed a lot more fun to เตะกับโอเอ๋วที่ก็จะเป็น interact นัก with แสดงที่ขาดตกบกพร่องไปจากซีซั่นแรก หลักๆที่เป็นก็คือเรื่องของสมาธิเทคนี้เล่นได้บ้าง เทคนี้อาจจะเล่นไม่ดีสมาธิหลุดวอกแวกไปอย่างเงี้ยเราก็มาเสริมให้นักแสดงเหล่านี้มีสมาธิที่มั่นคงต่อเนื่องมากขึ้นยืนหันหน้า Okay. กติกาก็คือ I ให้อีกคนหนึ่งทำให้ I อีกคน don't really agree with what he was saying, but he's an acting coach. He would know what he felt was on the แต่ห้าม table. โดนตัวเมื่อพี่บิวกินเดี่ยว2 คนแล้วทีนี้มาเริ่มพัฒนาหาให้เครื่องมือว่าเมื่อเราอยู่ด้วยกัน2 คนให้เราโฟกัสกับคู่เล่นที่เกิดขึ้นตรงหน้า It's hard to focus on multiple people when you're in a scene. It's easy when it's just two. ลุยได้เลยแล้วค่อยจับเวลานะห้ามโดนตัวนะห้ามโดนตัวห้ามทำลายร่างกาย
Well, he failed straight away. เยอะแล้วรอบต่อไปบิวกินอย่างนี้คนลุยมันก็ได้แม่ให้แม่หัวเราะขึ้นมา But also, they wouldn't intentionally usually make the other person laugh. หมดเวลาทำไม่สำเร็จโดดตบไป5 ครั้งไปโดดจริงๆทำไม่ได้ต้องโดดตบต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้น Okay. It's interesting watching different techniques that people do. But I guess it's to really get them into their characters. โอ๊ยโอ๊ย So was no which one of them doesn't concentrate as much apparently. You say defeat, but Bilkin was also smiling at different points, which I would have counted as a loss. เกมนี้เธอจะโดดตบทุกครั้งเลยไม่ได้อย่างน้อยครั้งนี้เธอต้องทำให้มันโดดตบให้ได้ห้ามโดนตัวนะ That got him. เต๋อเอ๋อาจจะมีปัญหาแค่เรื่องราวของตัวเองอย่างเดียวหรือครอบครัวไม่มากนักการเรียนไม่มากนักคราวนี้ This time their problems incorporate other people. เอ๋เองอ่ะเราจะให้เขา Yeah, เดินหน้ากับ their problems are very different. ที่หลากหลายมากขึ้นพาเขาไปอยู่ในโจทย์ที่โกรธที่สุดดีใจที่สุดเสียใจที่สุดไม่พอใจที่สุดทำให้2 คนได้ปะทะกันแล้วพอ2 คนได้สื่อสารปะทะกันมันได้เห็นว่าแค่คำเดียว I do really like this part of the workshop with these two. Because they know how to do sadness and anger really well. อย่าไปยึดกับอะไรแบบนั้นเลย คิดเรื่องให้จบถ้าคิดเรื่องได้แล้วยกมือคุณถึงจะให้ค่อยเริ่มต้องคิดได้พร้อมกันทั้ง2 คน Oh, simultaneously get it at the same time. ได้สิ่งที่ต้องการ ไปเลื่อนรถไปก็แค่จะไปเที่ยวด้วยกันมันไปไม่ได้ไม่ใช่จะขับบ้านเทคกับตรงนี้ฟังเรื่องของอีกคนนึงก็แค่อยากไปเที่ยวด้วยมันไม่ได้เลยหรอแล้วมันจอดรถขวางทำไมจะกลับไปไหนกลับบ้านไปหาแม่ไปกินข้าวกับที่บ้านก็คุยกันแล้วคุยกันตอนไหนก็บอกแล้วว่าไม่ว่างคุยกันแล้วว่าจะไปวันนี้ถ้าไม่ได้ไปวันนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วอ่ะก็บอกว่าไม่ว่างวันนี้ก็บอกแต่แรกแล้วว่าไม่ว่างมึงก็ไม่ต้องไปไหนมึงอยู่เนี่ยไม่ได้ Okay. ไม่แล้วกูจะจอดรถ Time together, and yet he wants time with his family. กันแล้วคุยอะไรก็คุยแล้วไงก็ใช่ไงเราคุยแล้วไงว่าไม่ว่างไงImprovise มันคือการฟังและยอมรับไปด้วยกันคุยแล้วว่าไม่ว่าง ไม่งั้นเรื่องมันเดินต่อไม่ได้ Yeah, you have to discuss about that. ร้องไห้ทำไมอ่ะก็ไปไม่ได้ทำไมไม่เอา Oh yeah, he's thing that he does with the touching. That's him in real life. เลื่อนรถก่อน See, like the slapping and the face touching thing. He does that in real life. แล้วไปเที่ยวไปมันโอเคจริงหรือเปล่าตัวละครโอเคจริงนะ He wouldn't be because he wanted to go and see his family. But he'd have to say, yeah, he tried to make him stop crying and say, look, I'll be back after I see my family. หยุดเลยพอแล้ว ไปเก็บของที่บ้านไปเลยขอพี่หวัดดีแป๊บนึงไว้แป๊บเดียวด้วย There we go, there's the compromise. มึงลองเก็บกระเป๋าเนี่ย There we go, that was nice. เดินสะบัดถ้าใครโดนแปะมือแพ้3รอดโดนตบไป1 2 3 1 2 3โดนเปล่าต่อไปคือหัวนี่พี่2 Yeah, he's gonna get your head. 1 2พี่1 2 3 ที่จริง Bilkin is very competitive. เล็กที่เรา Very competitive. มันหลายครั้งมากมันเยอะมากแล้วทุกครั้งที่เราทำมันก็เป็นความทรงจำดีๆอีกเรื่องนึงที่มันเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เราเจอกัน
it seems like they จ enjoyed บพาร์ทแรกมาเรารู้อยู่แล้วว่า these สองคนนี้เขาต้อง workshops แยก more. กันเรียนคนละมหาลัยอะไรเงี้ยสังคมที่เขาเจอคนละแบบกันการโตขึ้นมาจากเด็กมัธยมโตขึ้นมาเรียนมหาลัยการที่เราโตขึ้นมันก็มีมุมมองการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปนิสัยที่เปลี่ยน You ไป have to show the difference in อะไร them, บางอย่าง how ที่ they มัน change. เติบโตขึ้นแล้วตัวละครมันมองกันและกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอพาร์ท 2 นะผมรู้สึกว่าคนจะดูจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ จากทั้งเต๋และโอเอ๋วแล้วหมายความว่าเรื่องทั้งหมดอะไรเงี้ยหมายถึงทั้งมูด Oh, everything is different. แบ็กกราวด์หรือว่ามุมมองที่พี่มีนเขาเลือกที่จะมาเล่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ ก็รู้สึกว่ามันก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่ง ก็ฝากติดตามนะครับสำหรับแปลรักฉันในใจเธอพาร์ท 2 I promise you Oh, it was challenging, I imagine. So this whole episode was actually more along the lines of, as we saw, a blessing for when they first started production to the workshops. I would say they showed a lot more in this workshop, and maybe it's going to be, after this, one whole episode dedicated to one whole episode. Whereas in the previous one, it was kind of showing different days and how they were filming. It was watching an acting coach, and that obviously we saw his styles were very different to who's going to be on set. But they did do a lot. I think the most interesting part was actually seeing Tay's group of friends, how they interacted, because on the show it's very different. You know, on the show they're a lot more, they're a little bit older, they know what they want, what is they're striving to get that, and it's not as light-hearted. And you see that in the character of Tay, you know, his slow descent into like a dark place. I did like it. They're clearly friends, and that's why the chemistry between them is so magnetized when they do stuff. That scene where they were trying to get both their objectives and to kind of come at a compromise, that was quite powerful to watch. They always seem to really get their crying scenes together to really emote. So, and that makes you kind of really fascinated to see what they're going to do in the show. Because I will say there was a lot in the workshop. I am one of those that I understand it is to break the ice. I'm not particularly a fan of those kind of feelings of the workshop, but it really does help to get you into the character, to break that ice. It's more to break the ice than anything else, because I think a lot of actors do feel a bit embarrassed because you don't know how someone else will perceive you. But then when you start doing stuff, you have to remember that this person is also an actor and they're doing the things. I think when you're around a group of people who are doing what you do, it puts you at ease because you know they're less likely to judge you. Other actors just want to get the job done and make sure it's good. Now, they said the whole crew was different and the cast is different, so this actually will be probably a wake-up call for both of the actors because it's not the same as before. There were a few people there that we saw, you know, that was like script writers that are now actors, so there's a little bit of comfortability in that, but seeing as the whole cast is different, you have to get to know new people, the scenarios are different, they're much more mature, so they're more along the range of their age, even though they're both still, you know, I think 22. And then seeing how they adapt their characters to these new scenes and these new scenarios, and having a different crew also is a very awkward thing at first because you get so used to the other crew but they're not there. And seeing as the director now is different, it's also a different feel to it, which actually brings us a sense of why the stylistic nature of it was still so different but had elements of the same. I think I was just really intrigued by this because it was more of a workshop. It's when we get into the episodes and really what they put out there for themselves that I think I'm going to get really engaged with. Thank you for watching.